ดีครับเพื่อนๆเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดของผมนะครับผมได้มีโอกาสออกมาทานข้าวข้างนอกนะครับซึ่งวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือร้านหนึ่งที่ผมชอบทานมากตอนผมเรียนอยู่รังสิตนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองติดตามดูนะครับว่าร้านหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วรูปร่างหน้าตาของอาหารจะเป็นยังไงนะครับเจอกันครับที่ร้านตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ได้สั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้วฮะก็เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูแล้วกันว่าหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้จะเป็นยังไงนะครับโอเคครับตอนนี้อาหารก็มาพร้อมแล้วนะครับนี่เป็นหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้นะครับดูวันนี้ก่อนไม่รู้เห็นไหมนี่เป็นบะหมี่แห้งเนื้อนะสั่งนี่นะครับเป็นบะหมี่แห้งคือส่วนตัวผมผมเป็นคนชอบกินแบบเป็นชามเล็กนะครับมันรู้สึกว่ามันสนุกกว่าเวลากินแล้วก็เห็นไหมเอ่ยผมเปล่าไม่รู้ผมใช้มือถือถ่ายนะผมมองไม่เห็นว่ากล้องมันแบบเห็นแบบเดียวที่ผมเห็นหรือเปล่านะนี่ทำการคลุกแล้วคลุกผมมากินให้ดูชามนี้สีโคตรจัดไป1 คำเต็มรสชาติมันโคตรได้ของจริงสุดจริงครับมันเลยเป็นร้านประจำของผมในร้านนี้ตอนผมเรียนรังสิตอร่อยมากแต่ผมไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะผมกินแบบรสชาติที่เขาทำมาให้เลยผมขอตัวกินก่อนนะครับอันนี้เป็นแบบน้ำปกติที่ร้านนี้เขาจะมีกากหมูด้วยนะครับแต่ว่าต้องมาไวหน่อยพอสายบ่ายๆอย่างเงี้ยจะหมดก่อนแล้วน้ำกินพร้อมแคบหมูเลยแคบหมูไปไหนเนี่ยไป1 คำโคตรดีผมใส่แคบหมูนะผมจะขยับมันให้มันเป็นชิ้นแบบเล็กๆป่ะมันจะได้เวลาใส่ฟินมากขยับเสร็จเราก็โรยใส่เกี่ยวกับคนดูหน้าผมตอนนี้ดูหน้าผากผมดิเปลี่ยนแล้วเนี่ยโคตรแซ่บบอกเลย
ครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่ผมพาเพื่อนๆมาลองกินดูน่ากินใช่ไหมล่ะนี่ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเพื่อนๆก็รอติดตามผมนะครับหรือไม่ก็เพื่อนๆก็คอมเมนต์มาก็ได้ครับว่าอยากให้ผมไปลองกินอะไรหรือไปลองชิมอะไรถ้าเกิดผมมีโอกาสได้ไปตามที่เพื่อนๆบอกผมจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย